Hello, Alali here and welcome to my channel. And for my first video, I'll be reacting to the trailer for Ticket to Heaven starting 4th and Gemini. And I am really excited for this one because I've been waiting for this since they announced it on their upcoming series back in like 3 years ago, I think, or 2 years. I don't remember anymore. So I'm really excited that they finally released a trailer, and the first episode will be airing on 30th of May. So I'm excited. So every Saturday, a new episode for Ticket to Heaven. So yeah, if you want, you can follow me on, of course, my Instagram and TikTok at Solialeli, where I yap and talk about anything PL related, and also a bit of travel videos as well, because I do travel from time to time. And yeah, so without further ado, let's get started. ของมนุษย์หรือภาษาทูตสวรรค์ได้แต่ไม่มีความรักผมก็เป็นเหมือนค้องหรือชิงชาบที่ส่งเสียงรู้ใช่ไหมว่าเด็กที่เนี่ยไม่เหมือนเด็กทั่วไปพวกเราอยู่ที่เนี่ยเพื่อค้นหาตัวเองว่าพระเจ้าจะเรียกเราไปทางไหนฝากเพื่อนใหม่ด้วยนะแทนรักชื่อบัสของบ้านแล้วนะบ้านทั้งปุ่นบาโทโลมิวแต่คุณพ่อแม่งบอกเด็กคุณต้องเข้ามาตั้งแต่ม .1 เลยวะตอนนี้ม .6 เทอม2แล้วมึงยังเข้ามาอีกแล้วมึงจะทำไงพ่อรู้ว่าลูกกำลังโกรธแต่ลูกไม่ควรจะปล่อยให้จิตใจสูงไปด้วยความโกรธแบบนี้มึงเลิกทำผิดกฎสักทีได้ไหมวะไปด้วยกันจริงเหรอไปด้วยกันดินี่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ยเพื่อนกันตอนไหนวันอย่างกูพระเจ้าไม่ฟังหรอกพระเจ้าได้ยินเราเสมอมึงเชื่อเรื่องพระเจ้าจริงวะถ้ามึงศรัทธามากพอมึงจะสัมผัสถึงพระองค์ได้เองถ้ามึงเลือกได้มึงจะเลือกเส้นทางนี้ปะไม่ยังเลยเหรอใจผมก็ไม่ได้นิ่งขนาดนั้นหรอกเวลากูอยู่ใกล้มึงผมควบคุมตัวเองไม่ได้เลยก็มีอะไรที่ทำให้ผมหวั่นไหวคุณพ่อครับถ้ามีบางความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีมันเป็นความผิดไหมครับลองปล่อยไปก่อนดูแม่ความรักมันไม่ใช่สิ่งผิดพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาให้มีหัวใจให้มีความรู้สึกแต่การกระทำต่างหากเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอะไรกูแค่ไม่เห็นมึงยิ้มมานานแล้วจริงๆผมก็เห็นภาพตัวเองเป็นแบบชุดนักบวชพระแท่นแล้วก็ยืนเทศเส้นทางนี้มันไกลขนาดไหนมึงก็รู้นี่ใครจะไปรู้อนาคตวะโอ้พี่บาสโคตรจ้าบเลยว่ะยังไงพี่บาสกับพี่เชอรี่เนี่ยก็ต้องชอบกันแน่เลยน่าเศร้านะถ้าแอบชอบใครก็ต้องเก็บไว้คนเดียวมองตัวไหนก็ดีผมอยากโดนแพงเล็งลูกต้องถามตัวเองว่าลูกอยากจะอยู่กับความรักนั้นหรือว่าอยู่กับพระองค์มีมึงอยู่กับกูแค่นั้นก็พอละทุกวินาทีที่ได้มีเธอเมื่อฉันได้เจอดินแดนที่ฝันมึงไม่อยากไปเจอพ่อกับแม่มึงบนสวรรค์แล้วเหรอยังมีพระเจ้าสอนให้เรารักกันแต่เราไม่รักกันไม่ได้โลกนี้ไม่จะมีพระเจ้าเป็นไหมพระเจ้าช่วยเฮียมึงได้นะพ่ออยาก
ติดตามชม Ticket to Heaven เด็กชายไม่ไปสวรรค์ทุกวันเสาร์เริ่มตอนแรก 30 พฤษภาคมนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 และเวลา 3 ทุ่มครึ่ง รับชมย้อนหลังที่แรกได้ทางวิวเท่านั้น That's the trailer. Actually, hindi ko alam kung ano sasabihin ko. They did tackle a lot of things. And I'm excited paano nila ano yun. Pero let's see in the coming episodes. Gusto ko na makita how they will tackle certain things na very taboo sa religion namin, which is Catholic. Yeah, that's pretty much my reaction for the trailer on Ticket to Heaven. I'll also try to do a reaction for the upcoming episodes, and gusto ko lang din makita how their story, yung character ni Fort saka ni Gemini. Just wanna see how their story will progress, na ang magiging ano nila is the beliefs na meron sila. So yun lang, curious lang ako na mangyayari dun. So yeah, I think that's it for this reaction. So I guess see you on the first episode of Ticket to Heaven. So yeah, again, please follow me on Instagram and TikTok at Sol Eleli, and also please subscribe to this channel para lang makita niyo yung mga upcoming reaction ko, especially for this series, kasi I will try to do a reaction for this series kasi gusto ko lang talaga makita. Anyways, yeah, enough rambling.